ลองจินตนาการว่า คุณกำลังอยู่ในห้องคนเดียวกลางคืนเงียบสนิททันใดนั้นคุณเห็นบางอย่างยืนอยู่ตรงมุมห้องมันไม่ได้พูดอะไรไม่ได้ขยับแต่มันกำลังมองมาที่คุณในเสี้ยววินาทีนั้นสมองของคุณส่งสัญญาณเดียวกันอันตรายหัวใจเริ่มเต้นเร็วขึ้นร่างกายแข็งเกร็งและคุณมั่นใจว่าสิ่งที่คุณเห็นนั้นมีอยู่จริงแต่คำถามคือถ้าสิ่งนั้นไม่มีอยู่จริงล่ะถ้ามันเป็นเพียงภาพที่สมองของคุณสร้างขึ้นมาหรือคำถามที่น่ากลัวยิ่งกว่าถ้าคนหลายล้านคนทั่วโลกจากประเทศที่แตกต่างกันวัฒนธรรมแตกต่างกันและไม่เคยรู้จักกันมาก่อนกลับเห็นบางสิ่งที่คล้ายกันพวกเขากำลังเห็นภาพหลอนเหมือนกันหรือมนุษย์กำลังสัมผัสกับบางอย่างที่วิทยาศาสตร์ยังอธิบายไม่ได้ตลอดประวัติศาสตร์ของมนุษย์มีเรื่องราวหนึ่งปรากฏซ้ำแล้วซ้ำอีกคนจำนวนมากเล่าว่าพวกเขาเห็นเงาของใครบางคนเห็นร่างที่ยืนอยู่ปลายเตียงได้ยินเสียงเรียกชื่อหรือรู้สึกว่ามีบางสิ่งอยู่ใกล้ตัวสิ่งที่น่าสนใจคือเรื่องเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในประเทศใดประเทศหนึ่งแต่เกิดขึ้นทั่วโลกในเอเชียยุโรปอเมริกาและในชนพื้นเมืองที่อยู่ห่างไกลจากกันแม้ว่าความเชื่อเรื่องวิญญาณจะแตกต่างกันแต่รูปแบบบางอย่างกลับคล้ายกันอย่างน่าประหลาดเช่นการเห็นรูปร่างคล้ายมนุษย์การรู้สึกว่ามีใครบางคนอยู่ในห้องหรือความรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้อยู่เพียงลำพังและนี่นำไปสู่คำถามสำคัญทำไมสมองของมนุษย์ทั่วโลกถึงสร้างประสบการณ์ที่คล้ายกันได้สิ่งที่หลายคนอาจไม่เคยรู้คือสิ่งที่เราเห็นไม่ได้หมายความว่าสิ่งนั้นคือความจริงทั้งหมดดวงตาของเราไม่ได้ทำหน้าที่เหมือนกล้องถ่ายภาพแต่มันเป็นเพียงอุปกรณ์รับข้อมูลจากนั้นสมองจะนำข้อมูลเหล่านั้นมาประมวลผลเติมช่องว่างและสร้างภาพที่เราเข้าใจได้พูดง่ายๆคือเราไม่ได้เห็นโลกโดยตรงเราเห็นเวอร์ชั่นของโลกที่สมองสร้างขึ้นนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมมนุษย์ถึงสามารถเห็นภาพที่ไม่มีอยู่จริงได้เช่นภาพลวงตาการได้ยินเสียงที่ไม่มีจริงหรือแม้แต่ความรู้สึกว่ามีใครบางคนอยู่ใกล้ตัวโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่สมองอยู่ในสภาวะพิเศษเช่นความเหนื่อยล้าความเครียดสูงการอดนอนหรือช่วงระหว่างหลับและตื่นแต่นี่สามารถอธิบายเรื่องราวทั้งหมดได้จริงหรือเพราะยังมีบางเหตุการณ์ที่ทำให้แม้แต่นักวิจัยเองก็ต้องตั้งคำถามหนึ่งในประสบการณ์ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคือสิ่งที่เรียกว่าภาวะผีอำหลายคนเล่าว่าพวกเขาตื่นขึ้นมาแต่ไม่สามารถขยับร่างกายได้บางคนรู้สึกว่ามีแรงกดทับอยู่บนตัวบางคนเห็นเงาดำบางคนรู้สึกว่ามีใครบางคนยืนอยู่ข้างเตียงน่าสนใจมากว่าประสบการณ์นี้เกิดขึ้นในหลายประเทศทั่วโลกแม้แต่ในวัฒนธรรมที่ไม่เคยมีความเชื่อเรื่องผีเหมือนกันนักวิทยาศาสตร์อธิบายว่าระหว่างการนอนหลับสมองบางส่วนอาจยังอยู่ในภาวะฝันขณะที่ร่างกายยังไม่สามารถเคลื่อนไหวได้เต็มที่ทำให้เกิดประสบการณ์ที่เหมือนจริงมากแต่สิ่งที่ยังน่าสนใจคือทำไมสมองของมนุษย์จำนวนมากจึงสร้างตัวละครบางอย่างขึ้นมาในช่วงเวลานั้นทำไมหลายคนไม่ได้เห็นแค่ความว่างเปล่าแต่เห็นใครบางคนบางทีคำตอบอาจไม่ได้อยู่ที่เรื่องผี
แต่อาจอยู่ในวิวัฒนาการของมนุษย์หลายพันปีก่อนบรรพบุรุษของเราไม่ได้มีเทคโนโลยี ไม่ได้มีไฟฟ้า ไม่ได้มีความปลอดภัยเหมือนทุกวันนี้การอยู่ในความมืดหมายถึงอันตรายเสียงแปลกๆในป่าเงาที่ขยับอยู่ด้านหลังอาจหมายถึงสัตว์นักล่าหรือภัยคุกคามสมองของมนุษย์จึงถูกออกแบบให้ระวังเกินไว้ก่อนเพราะการเข้าใจผิดว่าเห็นศัตรูยังปลอดภัยกว่าการไม่เห็นศัตรูที่กำลังเข้ามานี่อาจเป็นเหตุผลว่าทำไมเมื่อเราอยู่ในความมืดหรืออยู่ในสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนสมองของเราจึงพยายามค้นหารูปแบบแม้ในสิ่งที่ไม่มีรูปแบบเงาอาจกลายเป็นคนเสียงลมอาจกลายเป็นเสียงเรียกและความว่างเปล่าอาจกลายเป็นการมีอยู่ของใครบางคนแม้ว่าวิทยาศาสตร์จะสามารถอธิบายได้หลายกรณีแต่ยังมีเรื่องราวจำนวนมากที่ทำให้คนตั้งคำถามบางคนเล่าว่าเห็นเหตุการณ์บางอย่างก่อนที่จะได้รับรู้ข่าวสารบางคนบอกว่าสัมผัสถึงการจากไปของคนที่รักทั้งที่อยู่ห่างไกลกันบางเหตุการณ์มีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์บางเหตุการณ์ยังอยู่ในพื้นที่สีเทาระหว่างสิ่งที่พิสูจน์ได้และสิ่งที่มนุษย์ยังไม่เข้าใจและนี่คือสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้น่าสนใจเพราะวิทยาศาสตร์ไม่ได้บอกว่าทุกอย่างที่อธิบายไม่ได้ไม่มีอยู่จริงแต่วิทยาศาสตร์บอกว่าเรายังต้องค้นหาคำตอบบางทีคำถามที่แท้จริงอาจไม่ใช่ผีมีจริงหรือไม่แต่คือมนุษย์เข้าใจตัวเองมากแค่ไหนเพราะสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดอาจไม่ใช่สิ่งที่ซ่อนอยู่ในความมืดแต่อาจเป็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายในสมองของเราเองสมองที่สามารถสร้างภาพสร้างเสียงสร้างความรู้สึกและทำให้เราสัมผัสกับประสบการณ์ที่เหมือนจริงจนแยกไม่ออกระหว่างความจริงกับสิ่งที่มันสร้างขึ้นมาจนถึงวันนี้มนุษย์ยังไม่มีคำตอบสุดท้ายว่าทุกเรื่องราวเกี่ยวกับผีเกิดจากสมองเกิดจากความเชื่อหรือเกิดจากบางสิ่งที่เราอาจยังไม่สามารถเข้าใจได้แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือตั้งแต่วันแรกที่มนุษย์มองขึ้นไปบนท้องฟ้าจนถึงวันที่เรามองเข้าไปในความมืดเรายังคงถามคำถามเดียวกันมีบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เรามองเห็นหรือไม่และบางทีคำตอบที่น่ากลัวที่สุดอาจไม่ใช่การค้นพบว่ามีอะไรอยู่ข้างนอกแต่อาจเป็นการค้นพบว่าเรายังไม่รู้จักโลกและตัวเราเองมากกว่าที่เคยคิด